ข้อมูลในคลิปนี้นะคะเราจะถักเดรสค่ะเป็นเดรสต่อดอกลายสี่เหลี่ยมตัวต้นแบบจะเป็นลายนี้นะคะข้อมูลใน EP 1เราจะแนะนำภาพรวมก่อนที่เราจะลงมือถักนะเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะจะเป็นเข็มโครเชต์ขนาดหัวเข็ม 1.1 มิลนะคะแล้วก็มีปลอกใส่นิ้วไหมจะใช้ตัวนี้ค่ะเป็นไหมซัมเมอร์นะคะของหงโครเชต์ชายนี่18เบอร์ที่ใช้คือเบอร์25มันจะเป็นเขียวมิ้นท์นะคะร้านที่จำหน่ายก็ร้านนี้นะคะเราเตรียมไหมตัวนี้ไว้เป็นไหมซัมเมอร์เส้นขนาดเบอร์18พี่เมย์เตรียมไว้ทั้งหมด10ม้วนเลยนะคะลายที่แกะออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะเดรสตัวนี้ต้นแบบไม่มีผังลายนะคะเรามาดูต้นแบบนะคะข้อมูลต้นแบบในของเดรสตัวนี้นะเป็นตัวที่แชร์ไว้ในอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็มีเพื่อนเราต้องการให้พี่เมย์ถักเดรสตัวนี้นะคะจะเป็นเดรส made to order นะคะเขาจะมีลายตัวนี้ให้พี่เมย์แกะตามลายตัวนี้ออกมาได้หน้าตาแบบนี้ขนาดความกว้างของลายนะคะ9 เซนข้อมูลที่เราจะต้องเตรียมนะคะขนาดรอบอกรอบเอวรอบสะโพกนะคะแล้วก็ความยาวของเดรสเวลาเราวัดขนาดและวัดหน่วยออกมาเป็นเซนติเมตรไม่ต้องเผื่อนะคะวัดพอดีรอบอกส่วนที่กว้างที่สุดของรอบอกเลยนะคะตัวนี้พี่เมย์จะถัก105 เซนรอบเอวค่ะเสื้อตัวนี้เป็นทรงตรงลงมานะคะเอวกับอกเท่ากัน105สะโพกเป็นช่วงสะโพกล่างนะคะเพราะว่าตอนที่ถักออกมาเนี่ยมันจะค่อยๆสโลปลงไปส่วนกว้างที่สุดก็คือ115นั่นแสดงว่าเราต้องขยายจาก105 เซนเป็น115นะคะความยาวเดรสวัดจากหัวไหล่เลยนะคะหัวไหล่ลงไปจนถึงชายกระโปรงทั้งหมดที่ต้องการคือ110 เซนค่ะตัวนี้เป็นผังลายที่ใช้ในการต่อก็จะเป็นผังคร่าวๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพาต่อทีละแถวค่ะข้อมูลตรงนี้พี่เมย์จะเอาลงไว้ที่เว็บไซต์ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอผังลายที่ถักจะเป็นผังลายนี้ลายที่เราถักนะคะจะเป็นช่วงแรกตรงนี้จะเป็นดับเบิลโครเชต์ตรงปลายนะคะตอนที่เรารวบถ้าเราต้องการให้กลีบตัวนี้มันเด้งขึ้นไปยาวออกไปนะคะเราใช้พันหัวเข็ม2 ครั้งวิธีขยายลายเดี๋ยวตอนที่ถักเรามาดูนะคะว่าเราจะขยายจากเดิมเลยเส้นผ่านศูนย์กลาง9 เซนไปเป็นขนาดตามที่เราต้องการให้มันสโลปลงมาแบบนี้เราจะทำยังไงแต่ช่วงแรกที่เราถักเสื้อเราจะถักด้วยขนาดมาตรฐานตามผังลายตัวนี้คือ9 เซนนะคะต่อมาตรงๆแขนก็ต่อตรงนะคะทรงคอเสื้อจะเป็นหน้าตาแบบนี้เราคำนวณของรอบอกที่เราต้องการถักเอารอบอกตั้งนะคะหารด้วย9คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกจะได้ออกมาทั้งหมด 11.67 ปัดเป็นจำนวนเต็มนะคะได้12เพราะฉะนั้นจำนวนดอกรอบตัวตั้งแต่รอบอกจนถึงเอวเลยนะคะทั้งหมดคือ12ดอกในแต่ละแถว12ดอกหาร2หน้า6หลัง6แล้วตรงข้างล่างตรงที่เราขยายก็เป็นหน้า6หลัง6เหมือนกันนะคะแต่ว่าจำนวนมันจะขยายออกขนาดของตัวดอกจะขยายออก EP ต่อไปนะคะ EP ที่2พี่เวจะพาถักลายดอกตัวนี้วิธีอ่านผังลายนะคะผังลายตัวนี้พี่เมย์เขียนจากมือนะมันจะเริ่มจากการที่เราขึ้นด้วยโซ่นะคะจะเป็นโซ่6แล้วเราก็จะถักดับเบิลโครเชต์ลงไป2 ตัวขั้นด้วยโซ่1บนรอบ
ถวแรกจะเป็นดับเบิลโครเชต์1ตัวนะคะ1ตัวขั้นด้วยโซ่1วนรอบนะคะแล้วขึ้นด้วยแถว2แต่ละหลักจะลงดับเบิลโครเชต์2ตัวตรงนี้จะเป็นโซ่2ที่ขั้นแถวต่อไปขยายขึ้นมาค่ะเป็น4แล้วก็เป็น4แล้วรวบตรงแถวที่เรามีการรวบนะคะเราจะมีการเพิ่มเพื่อปรับจากลายที่เป็นลายวงกลมให้เป็นลายสี่เหลี่ยมโดยเพิ่ม4มุมค่ะ4มุมฐานตอนแรกจะเป็นดับเบิลโครเชต์นะคะถักดับเบิลโครเชต์ลงไปที่ช่องโซ่3ตัวนี่นะคะ4มุมแถวที่2เป็นดับเบิลโครเชต์ขั้นด้วยโซ่2โซ่ที่ใช้ช่วงบนนะคะตั้งแต่ตรงนี้เป็นโซ่5ตรงนี้เป็นโซ่5โซ่จะเป็นโซ่5ยกเว้นตรงกลางนะคะเป็นโซ่11แล้วกลีบตัวนี้เป็นพอ2คอค่ะกลีบมันจะยาวขึ้นลายนี้นะคะเวลาเราถักขยายลายนะขยายลายชุดแรกที่เราจะใช้ตรงช่วงประมาณตรงเอวตรงนี้ที่ให้มันออกมารับกับสะโพกเล็กตัวนี้ค่ะเราจะขยายโดยการที่ขยายโซ่จากเดิมเลยโซ่เราเป็นโซ่6เราจะขยายโซ่5เป็นโซ่6นะคะแล้วก็ตรงนี้แถวข้างบนสุดตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นตัวโซ่ที่เป็นเลขคี่ตรงข้างล่างเนี่ยเป็นเลขคี่หรือเลขคู่ก็ได้นะคะอันนี้วิธีที่1สำหรับการขยายลายวิธีที่2ทำให้กลีบตัวนี้มันยืดขึ้นนี่นะคะกลีบตรงช่วงแรกมันจะมีตรงนี้ดับเบิลโครเชต์1ตัวอันนี้2ตัวนะคะเราเพิ่มไปอีกแถวหนึ่งเป็น3ตัวแล้วใช้กับตรงชุดที่3ทีนี้มาดูชุดที่4ถ้าเราจะขยายเราก็ขยายโดยการที่เพิ่มตัวนี้เข้าไป1แถวดอกมันจะยืดออกดอกมันจะใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้เป็นวิธีที่1วิธีที่2ตรงนี้ค่ะตรงที่จะเป็นการแบ่งระหว่าง4มุมตัวเนี้ยเรายังไม่ต้องแบ่งช่วงนี้เราเพิ่มโซ่เข้าไปแล้วดันตัวนี้ขึ้นมาข้างบนเพิ่มโซ่1แถวก็คือแถวนี้เป็นโซ่5แล้วก็ซิงเกิลทั้งหมดแล้วเริ่มเพิ่มลายที่แถวนี้อันนี้เป็นอีกวิธีนึงนะคะวิธีที่2วิธีนี้ที่ทำเราจะขยายหลังจากที่เราขยายพวกนี้ออกมาหมดแล้วมันจะใช้ช่วงนี้แล้วอันสุดท้ายจะเป็นด้านบนค่ะด้านบนก็คือเพิ่มโซ่ให้สูงขึ้นไปเดี๋ยวตอนที่ขยายเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าดอกมันจะค่อยๆขยายขึ้นแต่ว่ายังทรงหน้าตาของดอกหน้าตาแบบเดิมแบบนี้ติดตามพี่เมย์ต่อนะคะ EP ต่อไปจะพาถักทีละแถวเลยนะคะดอกนี้ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ MF 200นะพี่เมย์จะเก็บไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะแล้วก็อัลบั้มของคลิปวิดีโอก็คือ MF 200เช่นกันนะคะดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปต่อไปคลิปที่2นะคะที่ YouTube เมทินีแฮนด์เมดขอบคุณค่ะ